ฟ้าอากาศควรต้องระมัดระวังอย่างที่เราบอกไปเมื่อวานนี้เกิดพายุเรียกว่าหลงฤดู ความจริงไม่หลงครับเพราะบอกกันมาก่อนหน้าแล้วใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับมรสุมที่มันพัดเอาความชื้นหรือความชื้นจากทะเลขึ้นมาแล้วก็ไปโดนเอาภาคอีสานเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้สกลนครพายุถล่มหนักเลยนะครับหลังคาปลิวว่อนไปหลายร้อยหลังคาเรือนช่วงเย็นที่ผ่านมาต่อเนื่องจนถึงช่วงค่ำนะครับมีการไปตรวจสอบความเสียหายซึ่งอยู่ที่ตำบลวายใหญ่อำเภออากาศอำนวยสกลนครไฟดับเป็นชั่วโมงพายุพัดเอาต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค่นแล้วพัดหลังคาบ้านเรือนประชาชนปลิวว่อนเรียกว่าหลังคาสังกะสีลอยข้ามถนนไปลอยข้ามถนนมาจนหน้าหวาดเสียวการสำรวจนั้นพบว่าบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายประมาณสัก100 กว่าหลังนะคะโรงเรือนอู่ซ่อมรถมีหลายจุดที่พังคลืนลงมาค่ะขณะที่ยุ้งฉางซึ่งเป็นที่เก็บข้าวเปลือกของชาวบ้านซึ่งเก็บเกี่ยวเอาไว้กินเนี่ยนะคะก็ได้รับความเสียหายค่ะขนหนีไม่ทันมีชาวบ้านท่านหนึ่งชื่อคุณบัญญัติชัยบุตรพานักข่าวของเราไปดูแรงลมที่สร้างความเสียหายให้กับตัวบ้านนะคะบริเวณห้องนอนก็ปรากฏว่าหลังคาถูกพัดปลิวไปเลยข้าวของตู้เสื้อผ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหายหนักค่ะคุณบัญญัติเนี่ยเล่าบอกก่อนช่วงหัวค่ำท้องฟ้ามืดครึ้มก่อนจากนั้นฟ้าร้องแล้วก็ตามมาด้วยฝนไม่นานลมเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆเห็นฝุ่นม้วนตลบลักษณะคือเป็นพายุนะคะจากนั้นก็พัดมาที่บ้านของคุณบัญญัตินี่แหละค่ะทำอะไรไม่ได้รีบพาคนในครอบครัววิ่งไปหลบในห้องน้ำนะคะบอกน่ากลัวมากบ้านสั่นไปทั้งหลังเลยค่ะพายุบ้านสั่นเลยนะฮะใช่เป็นอยู่อย่างนั้นประมาณสัก1 ชั่วโมงนะคะเกิดมาไม่เคยเห็นแรงขนาดนี้เกิดขึ้นในกลางเดือนกุมภาพันธ์แล้วชาวบ้านหลายๆคนตั้งหลักไม่ทันนะคะเพราะว่า 3-4 วันก่อนหน้าสภาพอากาศยังหนาวอยู่เลยฟังเสียงดูนะครับอันนี้ก็ลบเพราะว่านี่มันอยู่เลยครับเหมือนบ้านจะพังเลยบอกคุณลุงครับมียิ่งร้อนนั่งให้อยู่มงนั้นหมุนมาเลยเหรอมงห้องน้ำย่านแห้งคุณปิวไปข้างไซนี่ครับแม่มีผมยังบวนเก็บที่ยังเนี่ยตอนนี้ที่เสียหายเข้าผมนี่ก็ประมาณ2-3ร้อยแล้วเข้าในช้างเปียกเนาะเสื้อผ้าโอ้ยพวกนี้ติดตัวอยู่เนี่ยนะครับโอ้หนักเลยนะฮะก็เมื่อคืนที่ผ่านมาวุ่นวายอยู่กับการจัดการกับต้นไม้ที่หักโค่นกีดขวางการจราจรเป็นจำนวนมากเดี๋ยวเช้านี้คงต้องเข้าไปสำรวจบ้านเรือนที่เสียหายเดี๋ยวครับหลงฤดูนะฮะนครพนมนครพนมชาวบ้านบอกเลยนะครับว่าเนี่ยรอบ50 ปีพายุหลงฤดูถล่มไป2 อำเภอเสียหายหนักไปกว่า500 หลังนะครับช่วงค่ำที่ผ่านมา2 อำเภอที่ว่าก็คืออำเภอท่าอุเทนกับอำเภอศรีสงครามนะคะเสียหายหนักเลยค่ะโดยเฉพาะ4 ตำบลใช่4 ตำบลของอำเภอศรีสงครามนะคะก็คือตำบลบ้านข่าตำบลท่าบ่อสงครามตำบลนาคำแล้วก็ตำบลศรีสงครามค่ะต้นไม้ขนาดใหญ่ป้ายโฆษณาเสาไฟแรงสูงหลายจุดหักโค่นพังเสียหายนะคะไฟดับด้วยมีรายงานคนได้รับบาดเจ็บสาหัสเนื่องจากเสาเนี่ยล้มลงมาทับบริเวณศีรษะค่ะส่งโรงพยาบาลนครพนมค่ะขณะที่บ้านข่าหมู่ 1ตำบลบ้านข่าศรีสงครามเนี่ยเสียหายไปร่วม200 หลังคาเรือนมีโรงเรียนบ้านข่าซึ่งเป็นโรงเรียนประถมป .1 ถึงป .6 เนี่ยค่ะอาคารเรียน5 หลังได้รับความเสียหายจากลมพายุฝนนะคะต้องปิดการเรียนการสอนไม่มีกำหนดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับขณะเดียวกันนะครับมีภาพดูเหมือนว่าก่อนหน้านั้นช่วงเย็นเป็นพายุลูกเห็บด้วยนะฮะลูกเห็บเป็นพายุลูกเห็บแล้วก็ลมหมุนฝนตกอย่างหนักในเขตตัวอำเภอศรีสงครามเนี่ยร้านค้าเสียหายเยอะครับเมื่อวานนี้ตลาดสดหน้าโรงพยาบาลศรีสงครามร้านค้าวางขายของในเขตเทศบาลตำบลศรีสงครามแล้วก็ต้นไม้ล้มทับถนนบางช่วงก็พาดสายไฟแรงสูงการไฟฟ้างดจ่ายไฟไปกี่อำเภอแล้วต้องงดจ่ายไฟ5 อำเภอค่ะก็คืออำเภอศรีสงครามบ้านแพงนาทมนาว่าแล้วก็ท่าอุเทนนะคะจน2 ทุ่มเมื่อวานนี้ไฟยังไม่มาแต่วันนี้น่าจะเรียบร้อยเมื่อคืนนี้น่าจะเรียบร้อยนะฮะนี่นครพนมที่หนองบัวลำพูก็มีฝนตกหนักนะครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาในเขตอำเภอหนองบัวลำพูโดยเฉพาะในเขตเทศบาลทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะประมาณจะครึ่งชั่วโมงนะคะถึงได้สงบสำรวจเบื้องต้นไม่มีความเสียหายเกิดขึ้นนะคะแต่ฝนที่ตกแรงๆก็ทำให้มีน้ำท่วมขังจากการระบายไม่ทันหลายจุดค่ะในตัวเมืองท่านผู้ชมร่วมจัดรายการกับผมและน้องไบรท์เหมือนเช่นเคยนะครับเห็นฟ้าฝนอย่างนี้
เช้านี้เราก็อยากจะรู้ว่าที่นั่นเป็นยังไงที่นั่นก็หมายถึงที่บ้านของท่านเนี่ยนะฮะ ที่คุณผู้ชมอยู่นั่นแหละค่ะมีเสื้อยืดแฟนคลับ